นานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ได้รับรู้ถึงความอิสระที่ชีวิตพึงจะมีเมืองเฟืองประเทศลาวมีผู้เฒ่าคนหนึ่งเคยพูดว่าช่วงที่เราอายุ 20-30 ปีเราจะพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบที่สุดเราจะทำอะไรตามที่คนอื่นบอกว่าดีเราจะทำตัวเป็นคนนู้นทีเป็นคนนี้ทีเราทำอะไรตามกันไปเพราะเรากังวลว่าคนอื่นจะมองเราว่ายังไงแต่เมื่อเราอายุเข้า 40-50 ปีเราจะเริ่มเป็นอิสระมากขึ้นเริ่มมีจุดยืนเป็นของตัวเองตัดสินใจอะไรจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากความคิดความอ่านของตนเพราะเราเริ่มบอกกับตัวเองแล้วว่าใครจะคิดยังไงก็ช่างแต่ก็ยังไม่เป็นอิสระจริงๆจนกว่าเราจะมีอายุเข้าช่วง 60-70 ปีเพราะถึงตอนนั้นแล้วเราจะเข้าใจสัจธรรมข้อหนึ่งว่าไม่มีใครมานั่งคิดเรื่องของเราอยู่หรอกก็คงจะจริงที่ไม่มีใครมีเวลามานั่งกังวลเรื่องของคุณหรือคิดว่าคุณทำอะไรได้ดีแค่ไหนเพราะใครๆก็วุ่นอยู่กับปัญหาของตัวเองด้วยกันทั้งนั้นคนอื่นอาจจะหันมาสนใจคุณชั่วคราวเมื่อคุณประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวแบบสุดขีดจนเป็นที่รู้กันไปทั่วแต่ไม่นานพวกเขาก็จะกลับไปสนใจเรื่องเดิมนั่นคือเรื่องของตัวเองมันอาจจะดูโหดร้ายและเดียวดายเมื่อคุณรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นความสำคัญในเรื่องของคุณแต่อีกมุมหนึ่งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกโล่งใจมากขึ้นเป็นตัวของตัวเองและมีอิสระมากขึ้นหากมันไม่เป็นการผิดศีลธรรมแล้วก็อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะเป็นอะไรก็เป็นไล่ตามสิ่งที่คุณหลงไหลและสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขสร้างสรรค์สิ่งที่คุณปรารถนาขึ้นมาใส่ใจในความต้องการของคุณแม้มันอาจจะออกมาไม่สมบูรณ์แบบบ้างในบางคราวแต่อย่างน้อยมันก็เติมเต็มจิตใจคุณได้ไม่ใช่หรอบางครั้งการพยายามทำอะไรให้สำเร็จด้วยความรู้สึกกดดันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นบนเส้นทางสู่ความเบิกบานจงเคารพตัวเองโดยทำตามเสียงนำทางจากภายในจงพักเล่นสนุกใคร่ครวญและหาเวลาอยู่เงียบๆบ้างการทำสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจเหล่านั้นช่วยสร้างความนับถือตัวเองขึ้นมาได้ถ้าคุณพร้อมจะมองชีวิตเป็นภาพรวมคุณจะเริ่มพบความกระจ่างในชีวิตปัจจุบันหลายคนเลือกชีวิตของผู้อื่นมาเป็นจุดมุ่งหมายของตนการผูกติดชีวิตของผู้อื่นและหมกมุ่นกับอนาคตของผู้อื่นมากจนเกินไปอาจทำให้คุณลืมความต้องการที่จะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายของตัวเองเมื่อคุณแสวงหาความรู้สึกมั่นคงโดยเอาความสำเร็จของผู้อื่นมาเป็นจุดหมายแทนที่จะให้ความสำคัญกับการเติบโตก้าวเล็กๆของตนเองคุณก็จะผิดหวังอยู่ล่ำไปลองหลับตาและถามตัวเองว่าถ้าสังคมไม่มีภาพลักษณ์ให้ยึดถือและยกย่องว่าดีหรือเหมาะสมคุณอยากจะทำอะไรในชีวิตวัฒนธรรมของเราได้มุ่งเน้นแต่ความสำเร็จที่ภายนอกมากกว่าความสงบภายในความเบิกบานความรักและความเมตตาเราจะปล่อยตัวไปตามแรงของคนอื่นราวกับคนบ้าไม่ได้และจะปฏิบัติตัวไปตามความเฉยของตนเองราวกับคนบ้าก็ไม่ได้ทีโอดอร์ อโดโนวังเวียงประเทศลาวผู้ใดไขว่คว้าหาสุขปีกชีวิตร่วงหลุดลงสลายหากเพียงจุมพิษสุขผ่อนคลายสุขสถิตกลายนิรันดร์ตะวันรุ่งฉันบินไปในท้องนภาสบายใจกับการขับกล่อมด้วยจังหวะของกระแสลมมันเป็นท่วงทำนองเดียวกับยอดข้าวที่กำลังเรืองระบำอยู่ด้านล่าง
ฉันเล่นลมล่องลอยและเคลิบเคลิ้มไปในท้องทุ่งเขียวขจีความสุขล้นเต็มปลี่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลความช้าหรือเร็วของเวลาไม่มีผลกระทบต่อการมีอยู่ของฉันคล้ายกับถูกดูดกลืนไปในดินแดนที่ไร้กาลเวลาความนึกคิดของอดีตและอนาคตถูกอันตรธานหายไปการเดินทางเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเพราะเรื่องราวในชีวิตเกิดขึ้นใหม่ทุกวันมีเพียงความทรงจำเท่านั้นที่เป็นของเก่าสรรพสิ่งล้วนเชื่อมโยงถึงกันไม่ทางตรงก็ทางอ้อมอาจเรียกว่า Butterfly Effect การกระทำบางอย่างของเราในวันนี้ส่งผลถึงคนอื่นในวันข้างหน้าถ้าวันนี้เราลืมตาขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังรอชื่นชมผลของการกระทำบางอย่างของเรามันคงเป็นเช้าที่แสนวิเศษที่ทำให้เราอยากดีดตัวและรีบลุกขึ้นไปทำบางอย่างที่มีคุณค่าอย่างน้อยมันก็คงมีคุณค่าต่อตัวเราเองนั่นแหละชีวิตนั้นอาจจะสั้นหรือยาวก็ได้ตราบใดที่ย่ำอยู่บนดาวเคราะห์ลำดับที่3ในระบบสุริยะจักรวาลแจกจ่ายเวลาให้เท่ากันหมดขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันหมดไปกับอะไรĐược tay bút bò ở đây nè. ไหนบ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่ Con ไหน được tay bút bò. Cô dọ sẽ lấy cái thư nè. บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย Cô dọ. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? การมาเที่ยวประเทศลาวในครั้งนี้ผมตั้งใจจะพักผ่อนและดื่มด่ำกับธรรมชาติจริงๆเลยคิดว่าจะไม่ค่อยถ่ายทำคลิปเท่าไหร่นักเพราะมันจะมัววุ่นและพะวงอยู่กับงานมากกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเก็บบรรยากาศจากมุมสูงมาให้ดูกันหวังว่าทุกคนคงจะเพลิดเพลินและดื่มด่ำไปกับความงดงามของธรรมชาติที่โลกใบนี้ได้รังสรรค์ให้กับดวงตาคู่น้อยๆของเรานะครับ Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here